สวัสดีครับผมเอสโซนะครับมินิฟาร์มนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเลี้ยงไก่ไข่นะครับไม่มากนะครับโรงนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ80 ถึง 100 ตัวนะครับนี่ครับนี่เป็นโรงที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับกันแมลงกันสัตว์มีพิษนะครับกันแมวกันสุนัขได้นะครับนี่ครับสำหรับคนอยากเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับหลังบ้านนะครับก็สามารถทำได้นะครับประมาณ80 ตัวก็โอเคนะครับนี่ครับมีประตูหลังนะครับเปิดออกให้เวลาแม่ไก่นะครับออกมาเดินเล่นนะครับได้คุยเขี่ยนะครับนี่ครับเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับได้อยู่เด้อ09887642กันนะกันสวัสดีจ้าครับข้อนี้บรรจุนะครับได้80 ตัวนะครับถ้าเต็มเลยก็100 ตัวเต็มนะครับไม่ได้ค่ะแห้งเขาแห้งรอดดิเนี่ยแห้งเขาก็แห้งเขาสิใช่80 ตัวนะครับได้ไข่ประมาณ75-78 ฟองนะครับบางวันก็ได้80 เต็มเป๊ะนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเลี้ยงนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าเลี้ยงไก่ไข่นะครับไม่ได้ยากนะครับขอแค่เข้าใจนะครับนี่ครับโรงครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาบอกการวิธีการเลี้ยงนะครับอาหารนะครับต้นทุนนะครับว่าได้กำไรไหมนะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ